ผ่านกันร้องใจโอ้ใหญ่มากเลยเนี่ยอันนี้เสียบให้ใหม่แล้วต้องคล้องไปออกตัวใครอ่ะผ่านเลยปัดเลยฟันกัดเลยเนาะเดี๋ยวลูกค้าขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับระวังนะครับตั้งไว้ค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามากดตะปูปิดนี่ครับเป็นซีครับซีครับผมติดอยู่ตาเดียวเด้อเข้าไปข้างใน